ดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาทำแอร์สวยด้วยมือเรานะคะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวปานไทยจักรพันธ์นะคะม.5/3 เลขที่16ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวบรรยาพรกอแก้วค่ะม.5/3 เลขที่19ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเอื้องอลีดินตามงม.5/3 เลขที่25ค่ะค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ 1. กระปุกพลาสติก 2. ปากกาเคมี 3. ใบพัด 4. รังถ่าน 5. ตะกั่ว 6. ถ่าน 7. molder 8. switch นี่นะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมดของกลุ่มเรา เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาดูความคืบหน้าของแอร์ใช่ไหมคะ แอร์สวยด้วยมือเรา เรามาดูความคืบหน้าของแอร์กันเลยนะคะ ไปดู กันค่ะ เลย เป็นไงบ้างคะ ก็เย็นดีนะคะ โอ้ยเราค่ะ ต่อไปเราก็จะไปทำต่อกันนะคะ เราจะมาเอาแผ่นน้ำแข็งกันนะคะ ว้าลองเปิดอุ้ยร้อนอ่ะ ร้อนเหรอน้ำไหม ไม่เอาอ่ะ ทำไงอ่ะ นี่ อุ้ยมีตัวช่วยขอยืมโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวกดโทรเรียกฮัลโหลค่ะ นี่คือแอร์สวยด้วยมือเรา เพียงแค่กดสวิตช์ก็จะเย็นทันตาเห็นนะคะ สำหรับหลักการทางไฟฟ้าของตัวนี้นะคะ คือเราได้ต่อวงจรอย่างง่ายแบบอนุกรมค่ะ สังเกตจากนี่เลยมีมอเตอร์ใช่ไหมคะนี่ก็สายไฟต่อด้วยกัน คือเราได้แปลงจากพลังงานไฟฟ้าค่ะกลายเป็นพลังงานกลโดยพลังงานไฟฟ้าก็คือตัวถ่านนี้กับมอเตอร์ การเป็นพลังงานกลยังไงก็คือใบพัดที่อยู่ข้างในนี้ค่ะสามารถทำให้
ใบพัดเนี่ยหมุนได้ค่ะส่วนประโยชน์ล่ะคะ ประโยชน์ของเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในแบบวันอากาศร้อนๆนะคะ เราก็สามารถพกเจ้าตัวนี้แบบไปไหนมาไหนได้ค่ะ เพียงแค่กดสวิตช์ก็จะทำให้เราเย็นได้ค่ะ